วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะมาสร้างแรงบันดาลใจกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 นาทีถึง 9 นาฬิกานะคะวันนี้ดิฉันพาคนรุ่นใหม่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจถึงเรื่องของการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาไทยเรื่องเครื่องประดับไทยที่เป็นทองในรูปแบบโบราณดิฉันเชื่อว่าในช่วงเวลานี้นะคะมีผู้คนมากมายที่หันมาสนใจในเรื่องของการแต่งกายแบบไทยๆไม่ว่าจะไปงานอุ่นไอรักคลายความหนาวหรือว่าไปในงานต่างๆก็ดีนะคะทำให้ได้เห็นกระแสความตื่นตัวในเรื่องของชุดไทยกับเครื่องประดับไทยๆย้อนกลับมาแต่จริงๆแล้วมีคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ซึ่งเขาได้สนใจศึกษาค้นคว้าแล้วก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตเครื่องประดับทองในลักษณะแบบโบราณมานานแล้วพอสมควรดังนั้นวันนี้ต้องมาพูดคุยกันนะคะว่าความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนเสน่ห์หรือว่าอัตลักษณ์ของเครื่องประดับทองแบบไทยๆนั้นเป็นอย่างไรรวมไปถึงกระแสความนิยมในวันนี้และก้าวย่างต่อไปของคนที่รักและหลงไหลในสิ่งนี้พวกเขาจะเดินต่อไปอย่างไรนะคะขอแนะนำแขกรับเชิญ2ท่านนะคะท่านแรกค่ะก็คือคุณสิทธิศักดิ์คูหาวิไลนะคะหรือว่าคุณเอิร์ธค่ะสวัสดีครับอีกท่านหนึ่งคือคุณนิกรจันตตาหรือว่าคุณตั้มนะคะซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ทองถนิมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตั้มทองถนิมที่ย่อมาจากถนิมพิมพาพรเครื่องประดับทองเนี่ยนะคะใช่ครับใครเป็นคนก่อตั้งใครเป็นคนริเริ่มชักชวนกันก่อนความเราทั้งคู่ฮะ เห็นพ้องต้องกันที่จะอยากจะสืบสารงานตรงนี้ฮะให้ยังคงอยู่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพอบอกว่าร่วมกันก่อตั้งทั้งคู่สูตรผสมก็เป็นเคมีที่ลงตัวคุณผู้ชมเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยเรียนมาทางด้านการทำทองจากแบบช่างทองหลวงในวังโดยตรงส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเรียนวิศวะนะคะแล้วก็ทำในเรื่องของธุรกิจทำเรื่องของการตลาดก็เลยมาผสมกันลงตัวทีเดียวใช่ครับเริ่มจากคนที่เรียนมาโดยตรงก่อนนะคะตั้มเล่าให้ฟังหน่อยตั้มเริ่มสนใจในเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะผมครับเรียนศิลปะตั้งแต่ปวชครับผมที่เชียงใหม่ครับแล้วผมก็มีโอกาสได้มาเข้ามาในวังวิทยาลัยในวังชายครับแล้วก็มาเรียนช่างหัวโขนก่อนฮะตอนแรกเริ่มจากเรียนช่างหัวโขนก่อนใช่ครับแล้วไปมาไปเรียนทองได้ยังไงพอดีช่างหัวโขนเนี่ยฮะจะอยู่ตรงท้ายวังครับติดกับโรงเรียนช่างทองหลวงอะฮะผมก็เลยไปคลุกคลีกับโรงเรียนช่างทองหลวงตลอดนะฮะทีนี้อาจารย์เขาก็เหมือนเล็งเห็นว่าตั้มดูสนใจนะดูสนใจงานไทยๆดีอะไรอาจารย์ก็เลยชักชวนให้มาเรียนต่อช่างทองหลวงครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรมันคนละหลักสูตรกันถูกต้องไหมคะครับผมคุณตั้มจบปวชศิลปกรรมสาขาวิจิตรศิลป์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ใช่ครับแล้วก็มาเรียนที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงสาขาวิชาช่างทองหลวงอันนี้เป็นวุฒิปวสแล้วก็ขยับจนปริญญาตรีต่อใช่ครับคือเรียนเอาจริงเลยทีนี้พอรู้ว่าตัวเองชอบใช่ไหมครับผมเขาเรียนกันมีทั้งทฤษฎีมีทั้งปฏิบัติหรือว่าหลักสูตรมันเป็นยังไงคะรวมกันหมดเลยครับทุกคนคือต้องเรียนพื้นฐานก่อนเงี้ยด้านการวาดเขียนการออกแบบวิชาลายไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมมาถึงทำเทคนิคต่างๆทั้งงานถักสร้อยขึ้นตัวเรือนอะไรเงี้ยครับครับผมงานสลักดุลเรียกว่าจบมาจากโรงเรียนหรือว่ากาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยทำได้ทั้งรูปแบบตั้งแต่ต้นจนจบใช่ครับคือเขาสอนให้ทุกคนสามารถออกมาผลิตงานได้เลยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำแถมยังมีปริญญาบัตรติดตัวมา3หลักสูตรคือวิชาช่างหัวโขนซึ่งเป็นจริงๆเป็นวิชาแรกที่ไปเรียนแล้วก็วิชาช่างเขียนแล้วก็วิชาช่างปักจักรอุตสาหกรรมครบเครื่องเลยครับจบมากี่ปีแล้วคะจบมา 5-6 ปีแล้วครับจบมา 5-6 ปีครับผมจบปุ๊บนี่คือปรึกษากันกับคุณเอิร์ธเลยไหมหรือว่าตอนนั้นคือยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรตอนจบมาครับผมก็คือจบช่างทองมาก่อนแล้วก็กลับมาเรียนวิชาจิตรกรรมไทยเพื่ออยากเติมความรู้ให้แน่นนะฮะเรื่องลวดลายไทยอย่างเงี้ยฮะครับผมหลังจากนั้นก็ไปต่อวิชาปักจักรอุตสาหกรรมซึ่งวิชาเนี้ยไม่มีคนสนใจซึ่งผมเรียนเป็นคนเดียวและก็เป็นปีสุดท้ายแล้วก็คืออาจารย์3 คนนะฮะอาจารย์3 คนสอนลูกศิษย์คนเดียวครับผมเพราะไม่มีใครเลือกเรียนสาขานี้ใช่ครับแล้วก็แผนกก็ปิดตัวลงไป
นี่เป็นตำนานของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยตั้งทองหลวง อันนี้เป็นของวังชายครับผม อ๋อวิทยาลัยในวังชัย ครับผม แล้วก็ตอนนี้สาขานี้ไม่มีแล้ว สาขาปักจัก ปักจักร อุตสาหกรรมเนี่ยปิดตัวไปแล้วครับ เป็นตำนานของวิทยาลัยในวังชัยไปซะอีกคุณ ครับ ตั้มมาถึงคุณเอิร์ธบ้างคุณเอิร์ธเนี่ยจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์สาขาเคมี ครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ไปเรียนต่อ MBA ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาจบโทกลับมา แล้วก็ ใช่ครับ ก็คลุกคลีอยู่กับงานด้านการตลาดการโฆษณา ใช่ครับ แล้ว ผม ไปมานี่คือมาสนใจเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆ ทองถนิมมาฮะเราก่อตั้งมาจากความ3ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยเราต้องการที่จะสืบสารงานตรงเนี้ยฮะให้คงอยู่ คือพอแรกเริ่มเนี่ยที่ได้เข้ามาสัมผัสงานตรงเนี้ยแล้วก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยรู้จักงานตรงนี้มาก่อนเลย ทีนี้เนี่ยพอเราได้มารู้จักเราได้มาคุกคีเราได้มาเห็นเรียกว่าภูมิปัญญาของคนไทย แล้วความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมไทยอะฮะเราก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เคยรู้จักงานตรงนี้มาก่อน เป็นระยะเวลาจน ฉัน เรา เป็น โต คนไทย มา แต่ฉันไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนใกล้ตัวของอย่างคนใกล้ตัวของเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักงานนี้ไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสงานนี้ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราอยากที่จะถ่ายทอดงานตรงเนี้ยให้คนที่เขาเป็นเหมือนเราเนี่ย ค่ะ ในอดีตเนี่ย ค่ะ ได้เข้ามาสัมผัส เพราะว่าพอเราได้เข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ยจุดหนึ่งที่เราเกิดความรู้สึกคือเราภูมิใจอะฮะ ค่ะค่ะ ครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาละต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่ แล้วก็ ต้องมาชวนคุณ เริ่ม ตั้ม มาชวนคุณตั้ม ใช่ฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่า สร้าง ครับ แบรนด์กันขึ้นมา ครับผม ทำเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวเลยกันดีกว่า ใช่ครับใช่ นี่ที่ทั้งสองท่านแต่งตัวมาเนี่ยนะคะ อยากจะสื่อสารด้วยว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความเก่ากับความใหม่ ความโบราณ ความร่วมสมัย แล้วก็มาถึงเรื่องที่สามารถที่จะประยุกต์พลิกแพลงกับชีวิตประจำวันได้ ฮะ นี่เขามาอย่างเต็มชุดนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะ ชุดลายอย่างครับ อ่า เสื้อลายอย่าง ค่ะ ครับผม แล้วก็เครื่องประดับมานุ่งโจงมาด้วย ใช่ครับ แล้วก็คาดเข็มขัดอะไรต่างๆ เข็มขัดก็หัวเข็มขัดแบบทองโบราณเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ฮะ ครับผม ค่ะ แล้วก็สร้อย สร้อยก็เป็นงาน นี่ ทอง เลย โบราณเหมือนกันครับ เขานี่ทองถนิมเลย ใช่ครับ แบรนด์ของเราเองเล ใช่ ย ครับ ไปไหนนี่ออกงานแบบชุดอย่างนี้บ่อยไหมฮะคุณตั้ม ส่วนมากนานๆทีครับ เป็น ผม งานไป ใช่ครับผม ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปงานที่จะต้องแต่งตัวแบบเป็นไทยแบบนี้เนี่ยไปแบบคุณเอิร์ธนี่ก็พอมีกลิ่นอายเหมือนกัน เช่น ใช่ครับใช่ เข็มกลัด เช่นเข็มกลัดฮะแล้วก็อาจจะใส่แหวนที่เป็นลวดลายไทยๆสวยๆวิจิตรสักวงหนึ่ง ค่ะ ก็ ขอดูหน่อยขอโชว์กับกล้องหน่อย ครับผม อย่างนี้ นี่ก็คือเป็นแหวนทองลายโบราณ ใช่ครับ ค่ะ ชื่อว่าลายนกคุ้มครับ ลายนกคุ้ม ครับผม แล้วก็ตัวพลอยประดับเป็นอะไรอะคะ เป็นทับทิมครับ เป็นทับทิมประดับ ครับ แล้วเข็มกลัดนั่นคืออะไรคะ เข็มกลัดตรงกลางตรงนี้จะเป็นอุณาโลมนะฮะ เป็นอุณาโลม ใช่ แต่ก็ดูไปก็คืออุณาโลมก็คล้ายกับเลข 9 ด้วย ใช่ครับ จ ใช่ ริงๆ คือรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ใส่แบบนี้ ใส่ ก็ทำให้ ก็ได้ เหมือนเลยนะ ใช่ คะ ครับผม แล้วทองนี่เป็นทองแท้หรือว่าทอง เป็นทอง 965 ทองแท้เลยครับ ค่ะ ครับ นี่แหละค่ะคือส่วนที่เขาสามารถนำเสนอได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไปไหนแต่งชุดแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นงานเป็นการที่แต่งไทย แล้วถ้าต้องการแค่กลิ่นอายเบาๆเนี่ย ใช่ครับ ก็ ใช่ ก็ไปแบบคุณเอิร์ธได้ ครับ ทีนี้ทองถนิมเนี่ยก่อตั้งมาจนถึงปีนี้นี่กี่ปีแล้วคะเอิร์ธ ประมาณ 7 ปีแล้วฮะ ประมาณ 7 ปี ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ยออกแบบไว้ยังไงว่ามันจะต้องเป็นร้านต้องมีหน้าร้านอะไรต่างๆคือเพราะอันว่าพี่หนิงเนี่ย ครับ รู้จักทองถนิมจากสื่อสังคมออนไลน์ ครับ เพราะด้วยความที่แบบเซิร์ชหาเครื่องประดับไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครั คะ บ แล้วก็ไปเจอโอ้โหละลานตามาก นี่มีแบรนด์แบบนี้อยู่ด้วยเหรอ แล้วยิ่งเซิร์ชหาข้อมูลไปเรื่อยๆค้นพบว่าผู้ก่อตั้งเป็นคนรุ่นใหม่นี่คือทึ่งมากๆเลย ครับ เราออกแบบไว้ว่าเราจะอยู่ในโซเชียลหรือว่าจะมีร้านหรือจะเป็นยังไง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยของการก่อตั้งทองถนิมเนี่ยเราอยากทำ3ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกเนี่ยเราต้องการที่จะสืบสารงานตรงเนี้ยให้ยังคงอยู่อย่างที่แจ้งไปส่วนที่2เนี่ยเราต้องการที่จะสนับสนุนให้คนส่วนใหญ่เนี่ยได้
เห็นได้เข้ามารู้จักงานตรงนี้ แล้วก็อยากจะสร้างกระแสนิยมให้คนรู้สึกว่าชุดไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่กับชุดไทยเครื่องประดับไทยไม่จำเป็นต้องใส่กับชุดไทยได้เสมอไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ส่วนที่ 3 เราต้องการที่จะสนับสนุนให้บุคลากรที่มีพรสวรรค์มีฝีมือเนี่ยได้มาได้ยึดงานตรงนี้เป็นอาชีพเมื่อมีงานพวกเขาก็สามารถที่จะทำออกมาแล้วก็ยึดเป็นอาชีพได้เหมือนกับว่าเราทำตลาดให้ใช่ครับเป็นเวทีให้คนที่เขาออกแบบและผลิตเครื่องประดับทองใช่เพราะว่าลำพังคุณตั้มคนเดียวเนี่ยก็คงจะปีหนึ่งก็คงไม่กี่ชิ้นถูกต้องไหมคะแล้วเนี่ยเราก็อาศัยช่างคนอื่นๆที่เรียนมาหรือมีแรงบันดาลใจหรือมีทักษะผลิตส่งมาได้ด้วยก็เราตั้งเป็นกลุ่มกลุ่มแล้วก็กลุ่มของเราเนี่ยก็คือชื่อภายใต้กลุ่มทองถนิมปัจจุบันเราก็มีทีมงานมีบุคลากรที่มีฝีมือมีความสามารถปัจจุบันนี้งานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเรายังไม่ได้มีเป็นหน้าร้านนะครับแต่เรามีโครงการที่จะสร้างเป็นแกลเลอรี่ของเราเองว้าวแต่ว่าจากการโปรโมทการเผยแพร่ปัจจุบันนี้เราก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับก็ในตัวออนไลน์ในการช่วยส่งต่อเพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันก็เข้ามามีบทบาทเราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ความเป็นไทยของเราไปสู่สากลไปสู่คนส่วนใหญ่ซะดีมากแล้วพี่หนิงก็เห็นคนเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์เข้าไปแชร์อะไรต่างๆเยอะมากเลยกระแสคนที่เวลาที่เราอยู่ในออนไลน์เนี่ยเราโพสต์รูปแต่ละรูปไปไม่ว่าจะขายหรือจะแค่โชว์ก็ตามเนี่ยคนเขาก็ถามมานะนู่นนี่นั่นนี่แปลว่าคนรุ่นใหม่ก็สนใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นใช่ไหมคุณเอิร์ธใช่ครับใช่ก็มีกระแสตอบรับที่ดีมีทั้งคนรุ่นใหม่ๆบางครั้งเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะเขาเห็นแล้วเขาไม่รู้จักเขาก็มาถามเราว่าทองถนิมคืออะไรเพราะตอนแรกเขาเข้าใจว่าทองถนิมเนี่ยเป็นชื่อเฉพาะที่หมายถึงอะไรโบราณหรือเปล่าเราก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็ได้อธิบายที่มาที่ไปของงานตรงนี้ฮะพอเขาฟังก็เขาก็ได้ตอบรับมาแล้วเขาก็ยังโอ้พี่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้หนูได้รู้จักแล้วก็ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งหนูจะครอบครองมันสุดยอดมากเลยเนี่ยก็ปลุกกระแสไปเรื่อยๆนะสร้างแรงบันดาลใจไปเรื่อยๆกว่าจะมาเป็นเครื่องประดับแต่ละชิ้นพี่หนิงถามเป็นความรู้หน่อยนะคะคือเวลาที่เราดูทองแบบทองถนิมหรือว่าช่างทองโบราณที่เขาทำเป็นลายไทยอะไรต่างๆออกมาเป็นเครื่องประดับต่างๆเนี่ยสมมุติว่ามันไปรวมอยู่กับเครื่องทองที่มันเป็นแอนทีคของชาติอื่นๆเราแยกออกไหมว่ามันอันนี้ของไทยอันนี้ของยุโรปอันนี้กันแยกออกดูจากอะไรศิลปะไทยเนี่ยเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์แล้วมีความชัดในตัวของตัวเองแล้วมีความโดดเด่นเมื่อเครื่องประดับจากหลายๆอารยธรรมมาอยู่รวมกันเนี่ยมันก็จะดูจากลวดลายว่าลวดลายตรงไหนที่มันมีลวดลายของความเป็นไทยแล้วลวดลายไทยเนี่ยมันมีความอ่อนหวานมันมีความชดช้อยนะฮะแล้วก็ตัวรายละเอียดที่ใส่ลงไปเนี่ยมันประณีตมันละเอียดอ่อนนะฮะซึ่งมันแยกออกเลยว่าเป็นลวดลายว่านี่คือรูปแบบของทองโบราณหรืออันนี้คือชาติอื่นทีอะไรต่างๆแบบนี้คุณตั้มลายที่โดดเด่นที่สุดในเวลาออกแบบเครื่องประดับทองแบบโบราณลายเด่นๆคืออะไรส่วนมากจะเป็นลายพันธุ์พฤกษาครับผมแล้วก็ลายกนกครับอันนี้คือหลักเลยใช่ครับแล้วก็ค่อยๆผูกไปใช่ครับผูกลายไปจะเป็นกำไลก็ผูกอย่างนึงจะเป็นสร้อยก็ผูกอย่างนึงจะเป็นแหวนอะไรก็ผูกอย่างนึงครับผมที่ทองถนิมทำหมดทุกประเภทไหมเครื่องประดับทุกประเภทไหมทุกประเภทครับค่ะที่เอามานี่แค่บางส่วนเท่านั้นเองบางส่วนครับผมแต่อะไรที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นว่าแหวนนี่น่าจะออกเร็วเพราะว่าน่าจะแบบคนใช้ได้เยอะแล้วก็ถ้าเป็นต่างหูผู้หญิงก็จะชอบกันเยอะแล้วก็ตัวจี้ครับผมค่ะทองคือทองคำแท้ทองคำแท้ครับผมค่ะเวลาที่เขาใช้ทองมาทำแบบนี้เนี่ยมันต้องทองกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ96.5%ครับ96.5%ครับผมมันจะทำให้สะดวกในการฉลุสลักอะไรแบบนี้หรือว่าไม่เกี่ยวถ้าเป็นทอง 99.99 ครับเขาจะมีความนิ่มเวลาฝังอะไรเนี่ยฮะมันจะนิ่มแล้วมันเกาะยากครับอย่างเพชรพลอยก็จะสามารถหลุดได้ง่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องทองที่มีเนื้อแข็งพอสมควรแต่ก็ไม่มากเกินไปใช่ครับก็เลยออกมาเป็น 96.5 ครับผมฝังพลอยขึ้นเรือนอะไรต่างๆนี่คืออยู่เลยใช่ครับ
ำไรที่เห็นนะคะพี่หนิงเห็นกำไรทางโน้นสีขาวๆอันนั้นคืองาหรือว่าก ำไรงาช้างครับ ค่ะ งาช้าง ค่ะ กำไรวงนั้นลูกค้าเอาตัวงาช้างมาแล้วก็ให้ทางเราจับทองให้ นั่นน่ะสิเพราะพี่หนิง ครับ คิดว่าสมัยนี้คงไปเอางาช้างมาทำจริงๆไม่ได้ เป็น แล้ว เป็นของ อันนี้ ข ม ง ร เก่า ดก เก็บ มรดก ใช่คบ ของลูกค้า ใช่ครับ แล้วก็เอามาให้เราประก จั อ บบ ทอง ทอง ใช่ออกแบบ ค่ะ ลวดลายแล้วก็จับทองเข้าไป ค่ะ ที่เราเห็นบนโต๊ะนี่นะคะ จะมีตั้งแต่อุปกรณ์มันเล็กๆแค่นี้เองเหรอคะคุณตั้ม มันจริงๆอะครับ แค่สาธิตใช่ จ ไหม ริงๆอะแค่สาธิตครับ จริง ๆ มันจะมีตั้งแต่เครื่องรีดเบ้าหลอมทองอะไรเงี้ยฮะซึ่งไม่สามารถนำมาได้ อันนี้คือแค่ตอกลาย ใช่ครับผม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นโรงงานผลิตจริง ๆ หรือว่าที่บ้านหรือว่าเป็น ครับ สตูดิโอก็ตามเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็เยอะพอสมควร ครับ เยอะ มี ครับ ครบ ผม ครับ ซึ่งการทำแบบนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณทุกขั้นตอนไหมคะ หรือ ใช่ ตอนนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ ที่เป็นเชิงอุตสาหกรรมเข้าไปเพิ่ม หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆในการผลิตเข้าไปเพิ่มอีก มีบางส่วนครับ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยการสมมุติเขาจะตีทองให้เป็นแผ่นใช่ไหมฮะ อืม เขาก็จะต้องใช้ค้อนเนี่ยทุบ โอ้ หลอมแล้วก็ทุบจนให้เป็นแบนเป็นแผ่น และแต่สมัยเนี้ยครับมันจะมีเขาเรียกว่าเครื่องรีดนะฮะ อ่า คือหลอมเสร็จปุ๊บเนี่ยนำเข้าเครื่องรีดให้เป็นแผ่น คือจาก มันก็จะออกมาจากเครื่องรีดปื๊ดเป็น ใช่ แผ่นแบนออกมาเลย ใช่ครับ ก็เบาแรงช่าง ใช่ครับ ผลิต ผม ได้เร็วขึ้นด้วย ครับผม พอรีดเสร็จแล้วทำไงต่อ ก็จะต้องไปอย่างงานสลักดุลใช่ไหมฮะ อ่า จะต้องมีการออกแบบก่อน อ่า แล้วก็เอาแบบนั้นอะไป ทาบ ไปติดกับทองที่เป็นแผ่น อืม แล้วก็สลักด้วยสิวหัวต่างๆนะฮะ อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมาเป็นขั้นตอนที่ขึ้นมาเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ ครับ ค่ะ จากทองที่เราเห็นอยู่มุมนู้นในกระบะนู้นเนี่ยค่ะที่เป็นปิ่นปักผม แล้วก็เป็นชุดสร้อยข้อมือกับต่างหูเนี่ยอันนั้นก็คือตัวที่ยังไม่ได้ฉลุลายสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม อ๋อมันจะ เหลือ ขึ้น แต่ มาเป็นแบบนั้นก่อ เหลือน แต่ฝั่งอัญมณีครับผมแล้วก็ชุบเคลือบผิวอะครับผม อ๋อพอฉลุลายแล้วก็ขึ้นรูปร่างว่าจะอะไรจะเป็นอะไรจะเป็นสร้อยจะเป็นแหวนจะเป็นปิ่น ครับผม มันก็จะมาเป็นทองเกลี้ยงๆกันแบบนั้นก่อน ใช่ครับ แล้วก็มีแค่โครงซึ่งเป็นแบบ ใช่ครับ แต่ว่าตอนที่สุดท้ายคือต้องละเอียดแล้วก็เรียกว่าอะไรฉลุหรือว่าฝัง คัดอัญมณีก่อนฮะถ้าอย่างอัญมณีเนี่ยสมมุติแบบมันเข้ากับกระเป๋าไม่ได้ ก็ต้องเจียก่อนเจียให้เข้ากับเป๋าได้ คือมันจะหลายขั้นตอนพอสมควรครับ แต่ช่างเนี่ยต้องทำได้ด้วยตัวเองแบบครบทุกขั้นตอน า หรือว่าเราต้องอาศัยคนอื่นช่วยอีกเช่นพลอย พื้นฐานนะเราจะรู้ทุกขั้นตอนครับ แต่เราจะถนัดในด้านนั้น ทางใดทางหนึ่ง ใช่ครับผม อืมอย่างคุณตั้มเนี่ยเคยสร้างสรรค์งานขึ้นมาชิ้นไหนที่รู้สึกว่าขั้นเทพที่สุดของตั้ม แล้วใช้เวลาเยอะที่สุดและยากประณีตที่ ค สุ วา ด ม เลย ภาค ไห ภูมิใจที่สุดอะฮะคือได้ออกแบบแล้วให้สมเด็จพระราชินีภูฏานนะฮะ อ๋อ ครับ ค่ะ อันนี้คือผลงานของทองถนิม ครับผ ครับ ม ผม ตั้มออกแบบเป็นอะไร เป็นทับซวงแล้วก็ต่างหูครับ เป็น ค่ะ เซ็ตสร้อยคอเลยครับผม เป็นเซตทับซวงเนี่ยค่ะที่เห็นในภาพนี้นะคะท่านดรอาทิตย์อุไรรัตน์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ครับ เป็นผู้สั่งท ใช่ครับ ำแล้วก็จะนำไปถวาย ถวาย ให้สมเด็จพระราชินีแห่ง สมเด็จพระราชินี ภู แห่ง ฏ ภูฏานโอ้โหนี่คือผลงานของเราที่ภาคภูมิใจมากๆ ท่านบอกไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบอะไรหรือว่าตั้มออกแบบเองเลย ผมออกแบบเองครับ ค่ะ แต่ก็คือ เลือกลายนี้ทำไมอ่ะหมายถึงอะไร คือลายเนี้ยจะเป็นลายแบบที่เป็นทับซวงที่สัดส่วนเนี่ยจะลงตัวครับผม แล้วก็กระบวนการลายเทคนิคเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะครบ มีตั้งแต่งานสลักดุลงานดัดลวดประกอบนะฮะ สุดยอด ครับ ต่างหูก็สวยด้วยเข้าชุดกัน นี่ก็คือเรื่องราวของทองถนิมนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาให้ทั้งสองท่านสร้างแรงบันดาลใจกันต่อนะคะว่า คนรุ่นใหม่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สารต่อ หรือว่าเราจะมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรที่จะนำเอาเครื่องประดับแบบโบราณไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างสักครู่กลับมาค่ะ
มาพูดคุยกันต่อกับคุณเอิร์ธคุณตั้มผู้ก่อตั้งร้านทองถนิมนะคะหรือว่าเป็นแบรนด์ทองถนิมซึ่งตอนนี้รวมกลุ่มกันในหมู่ผู้ที่รักและก็หลงไหลเครื่องประดับทองแบบโบราณมาทั้งผู้ใช้มาทั้งผู้สร้างมารวมตัวกันในกลุ่มแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็คือขับเคลื่อนกันอยู่ในออนไลน์มากกว่าที่จะได้มีหน้าร้านหรืออะไรต่างๆแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะทำเป็นแกลเลอรี่น่าสนใจมากๆพี่หนิงทราบว่าปรัชญาในการทำงานไม่เพียงแต่จะสืบสานมรดกไทยยังเกี่ยวเรื่องกับศาสนาด้วยอธิบายหน่อยใช่ครับก็เราประเทศไทยชาติไทยเราฮะเราเป็นเมืองพุทธนะฮะแล้วก็คนไทยเนี่ยผูกพันอยู่กับศาสนาพุทธดังนั้นเนี่ยส่วนที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้เพียงแค่เผยแพร่ในงานที่เป็นภูมิปัญญาในเครื่องประดับไทยเท่านั้นแต่เรายังส่งต่อศาสนาพุทธนะฮะแล้วยังส่งต่อปรัชญาธรรมนะฮะเพื่อให้เข้าถึงคนส่วนใหญ่นะฮะมากขึ้นเพื่อให้คนได้ตระหนักเพื่อให้คนได้เห็นได้กลับมาแล้วมามองในหลักธรรมของศาสนาพุทธมากขึ้นครับก็ในเรื่องของการตัวนี้เราสะท้อนผ่านการออกแบบนะฮะในการออกแบบเนี่ยในบางผลงานเราก็มีการสอดแทรกหลักธรรมปรัชญาธรรมเนี่ยเข้าไปเรามีเคยออกแบบจี้อยู่อันนึงเป็นจี้ลายธรรมจักรนะฮะความตั้งใจในการออกแบบจี้อันนั้นเนี่ยต้องการให้ผู้สวมใส่เนี่ยใส่แล้วเสมือนกับมีพระพุทธศาสนาติดตัวเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วในขณะเดียวกันเกิดต่างชาติหรือว่าคนอื่นๆได้เห็นแล้วถามเขาจะได้เล่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาให้กับคนชาติอื่นๆฟังได้ค่ะมีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นตัวแทนคนไทยหรือว่าเป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนสื่อสารเรื่องพวกนี้ไปยังชาวโลกได้ด้วยใช่ครับใช่น่ารักมากๆเหมือนต่างหูที่พี่หนิงอยู่เห็นกระบะนู้นก็เป็นต่างหูลายธรรมจักรเหมือนกันที่มีพลอยมีทับทิมใช่ไหมคะใช่ครับทับทิมฮะเป็นกลมๆเป็นลายธรรมจักรอย่างนี้เป็นต้นก็จะแทรกเข้าไปในวิธีคิดแล้วก็วิธีการออกแบบของทองถนิมอยู่ตลอดเวลาใช่ครับใช่ไม่นับรวมอย่างเช่นที่ทำเศียรพระหรืออะไรต่างๆอันนี้ชัดเจนครับค่ะร้านของเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะสั่งทำได้ด้วยใช่ไหมสั่งทำได้ด้วยทั้งสั่งทำทั้งออกแบบผลิตแล้วก็โชว์แล้วก็ขายครับใช่มีครบทุกรูปแบบเลยครับกระแสตอนนี้เป็นยังไงพี่หนิงเห็นว่าคนหันมาแต่งชุดไทยแล้วก็หาเครื่องประดับไทยๆกันเยอะเลยนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะชอบด้วยชอบให้เรามาออกแบบเพราะว่าการที่เราได้ออกแบบให้เขาเนี่ยเราจะใส่เอกลักษณ์ลงไปให้กับชิ้นงานแล้วบางทีเนี่ยผู้สั่งทำเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมมีส่วนในการเลือกรูปแบบหรือลวดลายอย่างเช่นถ้าเกิดพี่หนิงมีสัญลักษณ์หรือมีอะไรที่อยากจะได้เป็นพิเศษหรือความเชื่ออะไรเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นปีนักษัตริย์ก็ดีนะฮะหรือว่าอยากจะได้สัญลักษณ์มงคลอะไรบางอย่างหรือชื่อใช่หรือชื่อแจ้งกับเราก็จะไปคิดค้นในเรื่องของลวดลายแล้วก็รูปแบบแล้วก็ถ่ายทอดผ่านชิ้นงานมันก็จะเป็นงานชิ้นที่เฉพาะตัวสุดๆเฉพาะตัวใช่แล้วก็ชิ้นเดียวในโลกครับเรียกว่าเครื่องประดับของเขาเนี่ยนะคะใส่แล้วชิ้นเดียวในโลกรับรองไม่ซ้ำใครนี่คือเอกลักษณ์ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นอัตลักษณ์ของเครื่องทองไทยโบราณแต่ยังเป็นอัตลักษณ์ของร้านด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลยอ่ะพี่หนิงขอเคล็ดลับหน่อยแล้วสมมุติว่าคนที่เขาแบบไม่ได้แต่งไทยแล้วก็ไม่ได้คือยังไม่มั่นใจในการที่จะใส่เครื่องประดับไทยแบบไทยแท้ๆจ๋าๆเลยเนี่ยเราประยุกต์ยังไงมีวิธีหรือมีเคล็ดลับบอกคนรุ่นใหม่บ้างของเราทำ2 ส่วนนะฮะส่วนแรกเนี่ยเราอนุรักษ์ให้รูปแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่สูญหายส่วนที่2เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาและต่อยอดเพื่อให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเราก็มีการนำเอาเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจิวเวลรี่ของฝรั่งนะฮะหรือเครื่องประดับในหลายๆวัฒนธรรมที่เขากำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันเนี้ยมาแล้วก็เรามาดูมาผสมผสานแล้วเราก็ดูว่าเราจะใส่ลวดลายไทยใส่ความเป็นไทยเนี่ยลงไปในความเป็นต่างชาติหรือความเป็นสากลเนี่ยเอาความเป็นไทยมาทำให้สากลขึ้นพี่หนิงเห็นของเอิร์ธคือให้พี่หนิงดูเนี่ยมีกำไลซึ่งเป็นกำไลที่แบบ
คุณ กำไร ผู้หญิง หัวบัว ใส่ได้ง่าย ๆกำไรหัวบัว ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นกำไรหัวบัวแบบทองแบบโบราณเลยเนี่ยมันก็อาจจะบางคนก็ยังไม่กล้าใส่ ใช่ ก็จะเป็นกำไรหัวบัวที่ประยุกต์ให้มัน ที่ ดู ประยุกต์ ทันสมัยมากขึ้น ใช่แล้วก็กำไรหัวบัว ก็ใส่ได้ ชิ้นกำไรหัวบัวชิ้นนี้เนี่ยเราทำเป็นสามกษัตริย์นะฮะตัวเรือนเนี่ยเราใช้เพิ่มความเป็นโมเดิร์นด้วยใช้สีพิงโก ค่ะ นะฮะแล้วก็ตัวหัวบัวเนี่ยยังเป็นแบบโบราณเลย ค่ะ ก็คือหัวบัวทองคำแล้วก็มีลวดลายอยู่ตรงกลางของกำไร ค่ะ ก็อันนี้วัยรุ่นก็มี ก็ใส่ มา ได้ มาสั่งทำก็มีคุณพ่อคุณแม่สั่งทำให้ลูกที่เป็นวัยรุ่นไปสั่งเป็นผู้หญิงก็เขาก็ชอบ นี่แหละค่ะก็ค่อยๆที่จะปลูกฝังแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกันไปนะคะ แล้วทีนี้หลายๆ คนที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเริ่มเห็นเริ่มสัมผัส เริ่มใส่ชิ้นงานแบบประยุกต์ ให้ดูสากล เป็นชิ้นงานที่ดูแล้วเรียบๆในวันหนึ่ง หรือว่าเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็อาจจะขยับขึ้นไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ใช้เครื่องประดับแบบไทยอนุรักษ์มากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นวัตถุประสงค์ของเราเลยนะคะ ครับผม ที่ ใช่ โตไปด้วยกันกับพวกเราและ ครั เรา บ ทั้งสองคนรวมทั้งในกลุ่มทองถนิมทุกคนด้วยนะ ครั คะ บ สุดท้ายค่ะอยากจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เชิญชวนให้คนรุ่นใหม่ หันมาร่วมผนึกกำลังกับเราอนุรักษ์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ ครับก็มรดกไทยอะนะฮะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเราในฐานะคนไทยเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันสืบสารมรดกไทยให้ยังอยู่ ถ้าเราไม่ทำต่างชาติก็จะไม่มีใครมาช่วยเรารักษาเราตรงนี้นะฮะศิลปะไทยลวดลายไทยเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ มันมีความโดดเด่นที่ชัดเจนในตัวของเขาอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อเรานำเอาศิลปะไทยมาอยู่บนตัวเราผ่านเครื่องประดับ มันก็จะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยมีความโดดเด่น ช่วยส่งเสริมเสน่ห์ให้กับเรา ค่ะ แล้วเครื่องประดับไทยเนี่ยไม่เพียงแค่จะต้องไปใช้งานกับชุดไทยเท่านั้น มันประยุกต์ได้อยู่ที่การ mix and match บางครั้งเนี่ยเวลาเราออกงานเราใส่ชุดราตรีสวยๆสีดำนะฮะชุดเดียว แล้วใส่เครื่องประดับใส่ทับทรวงอันใหญ่ ๆ อันเดียว เดินเข้างานสปอตไลท์ส่องที่เราเลย สง่างามมาเลย ครับผม แล้วก็ที่ลึกกว่านั้นก็คือมันจะเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอนุคุณตั้มมากๆแล้วก็เป็น ครับผม กำลังใจให้ทองถนิมเติบโต แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ของทั้งสองท่าน ให้เติบโตกว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ ครับผม มากๆ ขอบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้นะคะ กับแรงบันดาลใจเรื่องการอนุรักษ์ต่อยอด สืบสารมรดกภูมิปัญญาไทยเรื่องเครื่องประดับทองไทยโบราณสำหรับทุกๆ คนในประเทศไทยค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ